บทที่ 14 กระดาษนี้มีที่มา 3,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวอียิปต์โบราณผลิตกระดาษจากต้นอ้อชนิดหนึ่งเรียกว่าปาปิรุสคนสมัยนั้นจึงเรียกกระดาษว่าปาปิรุสด้วยชาวอียิปต์ใช้กระดาษสำหรับจารึกบทสวดมนต์และคำสาบานแล้วบรรจุเก็บไว้ในพีระมิดส่วนคนบางกลุ่มที่ยังไม่รู้จักการผลิตกระดาษจะเขียนลงในแผ่นโลหะหินใบลานเปลือกไม้แผ่นไม้ผ้าไม้และอื่นๆต่อมาในค.ศ. 105 พ.ศ. 648 ชาวจีนคิดประดิษฐ์กระดาษจากเศษผ้าฝ้ายได้จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมาสำหรับประเทศไทยนั้นในสมัยสุโขทัยยังไม่มีกระดาษใช้แต่เรามีหินที่คงทนมากมายพ่อขุนรามคำแหงจึงสลักเรื่องราวลงบนแผ่นหินซึ่งศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่ตกทอดมาถึงปัจจุบันต่อมาความต้องการในการเขียนมีมากขึ้นจึงมีการคิดค้นหาวัสดุจากธรรมชาติที่หาง่ายและมีน้ำหนักเบาเช่นใบลานมาใช้แทนการสลักหินวิธีการทำใบลานคือนำใบลานมาผึ่งให้แห้งตัดขนาดให้เท่ากันใช้โลหะปลายแหลมเขียนตัวหนังสือแล้วใช้ผ้าเช็ดเขม่าไฟจากหม้อข้าวจากนั้นเอาผ้านั้นมาทาบนตัวหนังสือสีดำจะตกไปในรอยเขียนทำให้มีตัวหนังสือปรากฏขึ้นสมัยก่อนคนไทยเราก็คิดทำกระดาษได้โดยกระดาษที่คนไทยทำเรียกว่าสมุดไทยทำมาจากเปลือกหอยหรือเปลือกสาวิธีการทำคือลอกเปลือกมาแช่น้ำจนเน่าจากนั้นล้างให้เนื้อหลุดใช้ค้อนทุบให้ละเอียดนำมาต้มจนเปื่อยใส่แป้งกวนให้เข้ากันเพื่อให้เนื้อกระดาษเหนียวนำไปเทใส่กระบะเกลี่ยให้เสมอกันตากแดดจนแห้งแล้วลอกออกมาเป็นแผ่นพับทบกันตลอดความยาวได้เป็นเล่มสมุดเรียกว่าสมุดไทยขาวถ้าผสมผงถ่านลงไปเรียกว่าสมุดไทยดำในหอสมุดแห่งชาติมีหนังสือที่เขียนลงบนกระดาษฉบับที่เก่าแก่ที่สุดคือพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์สามารถคิดค้นวิธีการทำกระดาษได้หลายวิธีเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานส่วนในเมืองไทยเรานิยมใช้ต้นยูคาลิปตัสมาผลิตเยื่อกระดาษเพื่อให้ได้เยื่อกระดาษจำนวนมากและราคาต้นทุนในการปลูกค่อนข้างต่ำดอกการผลิตเยื่อกระดาษมีวิธีการผลิตหลายแบบแรกนำท่อนไม้ส่งเข้าเครื่องบดแต่เส้นใยชนิดนี้ค่อนข้างหยาบและกระด้างเหมาะสำหรับทำสิ่งพิมพ์ราคาถูกเช่นหนังสือพิมพ์หรือใช้เป็นเยื่อชั้นในของกระดาษแข็งอีกแบบหนึ่งจะใส่ชิ้นไม้ลงไปต้มกับสารเคมีจนกระทั่งไม้เปื่อยเหลือส่วนที่ไม่ละลายคือเยื่อไม้ชนิดนี้มีลักษณะนุ่มสีค่อนข้างคล้ำแต่เส้นใยที่ได้จะสมบูรณ์ถ้าต้องการให้เป็นสีขาวก็ใช้น้ำยาสกัดสีอีกครั้งเนื้อเยื่อที่ได้มาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดจะนำไปผสมกับสารเคมีในอัตราส่วนที่ต่างกันเพื่อให้คุณสมบัติตรงกับกระดาษที่ต้องการใช้จากนั้นนำไปเข้าเครื่องจักรทำเป็นแผ่นหรือแปรรูปต่างๆการผลิตเยื่อกระดาษอีกแบบหนึ่งที่สำคัญมากและนับเป็นความร่วมมือจากคนทั่วโลกเพราะแหล่งเส้นใยที่สำคัญนี้นำมาจากกระดาษที่ใช้แล้วที่เราเรียกว่ารีไซเคิลกระดาษแทบทุกชนิดนำกลับมาใช้ผลิตใหม่ได้ยกเว้นพวกกระดาษที่ติดกาวหรืออาบน้ำมันเนื่องจากความร้อนจะทำให้สารเคลือบกระดาษละลายแล้วทำให้เครื่องจักรอุดตันเสียหายกระดาษที่ผ่านการพิมพ์แล้วก่อนที่จะนำมาทำเยื่อกระดาษจะต้องผ่านกระบวนการเอาหมึกพิมพ์ออกหากกระดาษนั้นถูกขยำแล้วเมื่อเข้าเครื่องรีดเพื่อเข้าสู่กระบวนการล้างหมึกพิมพ์ออกจะทำได้ไม่สะอาดจึงต้องคัดทิ้งเมื่อล้างหมึกแล้วนำไปฟอกให้ขาวเพื่อนำไปผลิตกระดาษสำหรับพิมพ์กระดาษชำระแต่ถ้าไม่นำไปผลิตกระดาษ2ประเภทนี้ก็ไม่ต้องเอาหมึกพิมพ์ออกกระดาษอีกประเภทหนึ่งที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ก็คือกระดาษชำระที่ใช้แล้วซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตจะต้องคัดเอาสิ่งสกปรกทิ้งก่อนกระดาษชำระพวกนี้เนื้อค่อนข้างหยาบไม่นุ่มนวลเหมือนพวกที่ผลิตครั้งแรกกว่าต้นไม้จะกลายเป็นกระดาษต้องผ่านกรรมวิธีและกระบวนการต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเวลาใช้กระดาษจึงต้องใช้ให้คุ้มค่า